BNK รุ่นที่2ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้ไปติดตามงานของน้องคนนึงครับชื่อว่าน้องฟอนต์นะครับหลังจากที่ได้ไปดูคลิปน้องเขาแนะนำตัวนะครับมันก็เลยลามไปเรื่อยๆครับลามไปถึงคลิปแนะนำนะครับจนผมได้เห็นคลิปอื่นๆของน้องคนอื่นนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับล่าสุดนะครับมีการเปิดให้จองนะครับในเว็บของ Shopee นะครับให้จองเขาเรียกว่าโอ้โหผมจะใช้ศัพท์ยังไงเดียวผมต้องเรียกกูรูผมพังดีกว่าบัดดี้วันนี้บัดดี้นี่คือน้องที่ออฟฟิศนะครับซึ่งเขาเรียกว่าเป็นแฟนตัวจริงของ BNK อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับชุดที่เขาให้จองกันเขาเรียกว่าโฟโต้เซตครับแต่ว่าอันนี้เป็นโฟโต้เซตเดบิวต์คือเป็นเปิดตัวเลยครับผมคือเหมือนอันนี้คือน้องๆเพิ่งเปิดตัวเลยใช่ครับเราควรให้กำลังใจน้องเขาไหมควรให้กำลังใจน้องเขาครับสมมุติถ้าพี่อยากจองของน้องฟอนต์อย่างเงี้ยพี่ต้องทำยังไงขั้นตอนคือยังไงต้องอธิบายก่อนว่าโฟโต้เซต1เนี่ยโฟโต้เซตเฉพาะเดบิวต์นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด2อย่างคือรูปปกกับรูปสุ่มโดยรูปปกเนี่ยจะมี3ใบรูปสุ่มก็มี3ใบนะครับรูปปกเนี่ยเราสามารถซื้อได้ในเว็บ Shopee เลยเราสามารถเลือก type ได้ว่าจะเอา A B C คือต้องบอกว่าน้องคนนึงเนี่ยคือปกมีทั้งหมด3แบบใช่ครับซึ่งแสดงว่าถ้าเราจองของน้องสมมติผมชอบน้องฟอนต์อย่างเงี้ยผมก็จองน้องฟอนต์3ชุดผมได้ภาพหน้าปกครบเลยครับแต่ว่าข้างในมีอีก3ภาพซึ่งต้องเป็นลุ้นสุ่มเอาใช่ครับผมอ๋อแล้วน้องมีทั้งหมด27คนครับ27คนแสดงว่าถ้าเราอยากได้ปกของน้องเนี่ยครบเลยเราต้องจองทั้งหมด27คูณ3ใช่ครับนั่นก็คือ81ชุดครับ81ชุดโอ้โหมีหน้านะครับผมได้ยินมาว่ายอดสั่งจองนี่ทะลุไปเกิน30ล้านไปแล้วใช่ครับผมอยากจะลองเป็นหนึ่งในนั้นทีนี้เราจองยังไงดีเพื่อให้กำลังใจน้องเราจองครบเลยไหมพี่ครบเลยคือ81ชุดใช่พี่เงินพี่ตอนนี้นะครับเวลาที่บ้านผมนะครับคือ 11 โมงกับ40 กว่าปลายๆนะครับซึ่งบอกเลยครับบัดดี้เนี่ยบอดี้ออฟฟิศนะครับไม่เคยออกมาเลยนะครับแต่บอกว่าพี่ครับพี่ต้องจองก่อนเที่ยงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาหมดเวลาพรีออเดอร์นะครับถึงกลับมาที่บ้านนะครับงั้นเดี๋ยววันนี้ทำให้ฝันของบัดดี้เป็นจริงทำยังไงเอ่ยกดจองนะครับเลือกแต่ละชุดอะไรเรื่อยๆเนี่ยเห็นแล้วนี่ไงโอ้โหมีทุกคนเลยครับในนี้ซึ่งแต่ละคนก็จะมีทั้งหมด3เซตด้วยกันใช่ครับติ๊กไปเรื่อยๆติ๊กแล้วเราก็ช็อปเลยสั่งสินค้ามาคุณไม่สามารถทำเกินรายการทีละ20ออเดอร์ต้องกดทั้งหมด20ออเดอร์4ครั้งกับอีก1ครั้งเป็น1ออเดอร์น้องทำหน้าที่ของน้องแล้วพี่ทำหน้าที่ของพี่นะครับ ก็คือจ่ายเงินนะครับบัตรเครดิตออกมานี่คือกดชำระโอ้โหพอกรอกเสร็จบัดดี้ก็กดชำระเลยนะครับซับมิทตอนนี้ผมซื้อไปนะครับ20ชุดแรกนะครับเป็นเงินทั้งหมดก็คือ 5,000 กับอีก60ก็คือ 5,000 บาทนะครับ 5,000 บวกค่าส่ง60 บาทแสดงว่าเราต้องเสีย 5,000 อย่างนี้ทั้งหมดอีก3ครั้ง 20,000 เบาๆอย่างนี้ไม่เป็นไรหรอกอยากสนับสนุนน้องไม่ใช่เหรอพี่สนับสนุนเลยพี่สนับสนุนเลยเมื่อกี้เรากดชุดที่1ไปแล้วนะครับก็จะมีน้องมิวนิกน้องจูเน่นะครับน้องฟอนต์น้องวีน้องนิวนี่พัดที่กดไวมากนะครับนี่เรากำลังกดรอบที่2ละอีก20ชุดนะครับชำระครับไปเจอน้องฟอนต์ครั้งแรกเนี่ยพี่รู้สึกไงบ้างครับยิ้มหวานเลยยิ้มหวานน้องเขาน่ารักเลยสวัสดีค่ะอย่างเงี้ยดูมาผ่านไปชั่วโมงนึงมันเห็นน้องๆข้างบ้านผมว่ารู้สึกปะเราทุกคนอยากเชียร์เขาอะระหว่างที่เรากำลังถ่ายนะครับเราแข่งกับเวลาเพราะว่าเขาหมดนะครับการจองนี่เที่ยงนะครับตอนนี้คือ 11 โมงกับ50 กว่านาทีอันนี้คือรอบที่3นะครับนี่คืออีก20ชุดนะครับชำระนะครับมาล็อตสุดท้ายนะครับนี่คือล็อตที่4แล้วนะครับทันไหมสั่งล็อตสุดท้ายทันครับอีกคนนึงเราเหลืออีกคนนึงอะเราต้องรีบกดเราเหลืออีกคนนึง 11 โมง 59 11:59 จริงๆสั่งตอนนี้นาฬิกายังไม่ขึ้นเป็นเลขเที่ยงเอานาฬิกาขึ้นเลขเที่ยงแล้วความฝันต้องได้ไหมเรียบร้อยโอ้โหเฮ้ยสุดยอดเลยนะครับจองเรียบร้อยตอนนี้เราก็เรียกว่ารออย่างเดียวรอละเมื่อไหร่จะมาส่งครับเดือนถัดไปสิ้นเดือนถัดไปครับนี่ผมต้องรออีก1 เดือนใช่รออีกยังไม่ได้และตอนที่ผมได้80ชุดครบนะครับผมจะถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนึงว่าหน้าตาของนะครับเดบิวต์โฟโต้อัลบั้มหน้าตาเป็นยังไงซึ่งความพิเศษของการที่ผมลุ้นนี่คือยังไงนะเล่าให้ฟังหน่อยโฟโต้เซต1อันนะครับมันจะมีรูปเราจะได้รูปอยู่5ใบรูปแรกเราจะได้เป็นรูปปกที่เราเลือก1ใบครับผมอีก4ใบที่เหลือจะเป็นรูปสุ่มครับแต่ว่าในรูปสุ่มเนี่ยมันจะมี1ใบที่เป็นใบแรมากๆก็คือใบพร้อมลายเซ็นที่เป็นการ์ดพิเศษเขาเรียกว่า SSR ครับพี่เดี๋ยวไอ้ที่เคยเห็นแล้วนี่ที่มันมีแบบลายเซ็นน่ะที่ของนู่นนั่นนี่ก็มีไม่ใช่หรอนี่พิเศษมากเซ็นด้วยมือเลยฮะแล้วพี่ได้ลุ้นปะได้ลุ้นครับพี่ก็ได้ลุ้น SSR เหรอครับแต่ว่าลายเซ็นนะครับแล้วแต่ดวงพี่เลยว่าพี่จะได้เปิดมาแล้วเจอหรือเปล่าเอาแล้วครับยังไงก็วันนี้เรามาสั่งให้ดูว่าการสั่งจองรูปของน้องๆเนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับในฐานะคนที่อาจจะบอกว่าไม่ได้เข้าใจวงการนี้มากก็ต้องขอบคุณบัดดี้ที่วันนี้มาช่วยนะครับแล้วก็ผมเข้าใจมากขึ้นละวันนี้ก็ถือให้กำลังใจน้องๆ BNK รุ่นที่2นะครับและก็รุ่นที่1เช่นกันนะครับสู้ๆนะครับก็ถือว่าคลิปนี้เป็น
เขาเรียกว่าเป็นการให้กำลังใจ การให้กำลังใจ ให้กับน้องๆนะครับ